คุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศกับผมนิปุนแก้วเรือนครับคุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศครับสำหรับใน EP นี้นะครับเราจะเริ่มเข้ามาใกล้ตัวกันมากขึ้นเพราะใน EP นี้ครับเราจะมาดูกันว่าเจ้าตัวดาวเทียมเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกับเราที่อยู่บนภาคพื้นดินในศูนย์ควบคุมดาวเทียมได้อย่างไรครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าการติดต่อสื่อสารและควบคุมดาวเทียมให้ได้เนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากๆเพราะว่าเราลงทุนมากมายมหาศาลยิงดาวเทียมขึ้นไปอยู่ในวงโคจรแล้วพร้อมที่จะปฏิบัติภารกิจของเขาแต่ถ้าเราเกิดติดต่อกับดาวเทียมควบคุมกับดาวเทียมสั่งงานให้เขาปฏิบัติภารกิจไม่ได้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่เราลงทุนไปก็จะสูญเปล่าเลยใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้เราจึงจะมาเน้นย้ำในขั้นตอนของการควบคุมและติดต่อสื่อสารกับดาวเทียมนั่นเองครับสำหรับการควบคุมติดต่อสื่อสารดาวเทียมเนี่ยแบ่งออกเป็น3ส่วนใหญ่ๆด้วยกันครับอันแรกครับคือการติดต่อส่งสัญญาณสื่อสารกับดาวเทียมครับอันที่2คือการสั่งการเพื่อถ่ายภาพและการวางแผนถ่ายภาพครับอันที่3ครับคือการรับสัญญาณภาพจากดาวเทียมหรือว่าการรีเลย์สัญญาณแบ็กกลับมาเพื่อนำเอาข้อมูลที่ดาวเทียมเก็บได้เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าและมีมูลค่าสูงมากๆนำกลับมาเพื่อนำข้อมูลชุดนั้นเนี่ยมาใช้ต่อไปนั่นเองครับสำหรับการควบคุมและติดต่อสื่อสารกับดาวเทียมที่จะนำมายกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ฟังในวันนี้เนี่ยจะเป็นการควบคุมดาวเทียมในเรื่องของดาวเทียม Earth Observation หรือ EO Satellite นั่นเองครับจะเป็นยังไงไปดูกันครับมาดูที่ส่วนแรกเลยครับคือการควบคุมดาวเทียมครับการควบคุมดาวเทียมเนี่ยจะเริ่มนับควบคุมดาวเทียมตั้งแต่การที่เราส่งดาวเทียมขึ้นไปอยู่ในวงโคจรเลยครับหลังจากนั้นครับเราก็จะมีการตรวจสอบความปกติของการปฏิบัติงานของดาวเทียมแล้วก็ยังมีการตรวจสอบคุณภาพสัญญาณที่เราส่งขึ้นไปดาวเทียมได้รับชุดคำสั่งครบไหมสัญญาณที่ดาวเทียมส่งลงมาเนี่ยดาวเทียมส่งข้อมูลกลับลงมาครบหรือเปล่าเพราะในการส่งสัญญาณในครั้งนึงใช้ต้นทุนมากมายมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานที่มีความรัดกุมแล้วก็ครอบคลุมมากที่สุดเนี่ยจึงเป็นคีย์สำคัญมากๆครับและอีกส่วนหนึ่งสำคัญก็คือการทำ troubleshooting หรือว่าการตรวจสอบปัญหาต่างๆนั่นเองซึ่งตรงนี้นะครับคือความเก่งของเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมดาวเทียมเขาสามารถทำการ troubleshooting เช็คระบบนั้นระบบนี้จะมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาเป็นการป้องกันล่วงหน้านั่นเองครับต่อมาครับคือขั้นตอนของการวางแผนการถ่ายภาพคนที่จะเริ่มเป็นคนวางภารกิจเนี่ยไม่ใช่ตัวดาวเทียมไม่ใช่ผู้ควบคุมแต่เป็นลูกค้าครับลูกค้าเนี่ยต้องการเอาภาพไปใช้อะไรไปใช้ในการประยุกต์ทางการเกษตรหรือว่าไปใช้ในการวางแผนการคมนาคมทีมเจ้าหน้าที่ควบคุมดาวเทียมเนี่ยเขาก็จะเอาโจทย์ตรงนั้นครับไปตีออกมาว่าเราต้องระบุพิกัดดาวเทียมเท่าไหร่จะส่งภาพสัญญาณจากดาวเทียมกลับมาในวงโคจรแบบไหนเขาจะสามารถติดต่อกับศูนย์ควบคุมบนโลกเนี่ยได้แค่ 3-4 ครั้งต่อวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นการวางแผนที่รัดกุมการวางแผนพิกัดจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆเพื่อให้ได้ทรัพยากรภาพถ่ายออกมาตรงการนำไปใช้งานนำไปประยุกต์ใช้นั่นเองครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายครับคือการรับสัญญาณภาพถ่ายหลังจากเราส่ง instruction คำสั่งขึ้นไปที่ดาวเทียมแล้วเนี่ยดาวเทียมก็จะรับคำสั่งไปเขาจะเคลื่อนที่เข้าสู่วงโคจรถ่ายภาพแล้วก็ทำการรีเลย์ข้อมูลภาพถ่ายเนี่ยกลับมาที่สถานีรับสัญญาณที่พื้นโลกนั่นเองครับอย่างเช่นสถานีรับสัญญาณพื้นโลกของจิสนาครับก็สามารถรับสัญญาณได้ในรัศมี 2,500 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ภูมิภาคทั้งประเทศไทยและภูมิภาคแถวๆอาเซียนนั่นเองครับอย่างเช่นดาวเทียม TEOS 2เนี่ยเขาก็สามารถวนมาส่งสัญญาณรีเลย์กลับมาได้เนี่ย 3-4 ครั้งต่อวันหรือถ้าเป็นดาวเทียม TEOS 1หรือดาวเทียมไทโชนเนี่ยก็จะเป็นวงโคจรที่แตกต่างกันไปและภาพถ่ายที่ได้มาเนี่ยแหละครับมีมูลค่ามากมายมหาศาลมันมีมูลค่ามากมายมหาศาลยังไงครับลองมองแบบนี้ครับภาพถ่ายจากดาวเทียมจิสนาหรือดาวเทียม TEOS 2เนี่ยเขาสามารถวิเคราะห์ในเรื่องของไฟป่าวิเคราะห์ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรน้ำวิเคราะห์ดินวิเคราะห์พื้นที่การเกษตรวิเคราะห์ต้นไม้สามารถสำรวจอะไรได้หลากหลายรูปแบบเลยลองคิดดูครับว่าไฟป่าครั้งหนึ่งเนี่ยมูลค่าความเสียหายมากมายมหาศาลขนาดไหนน้ำท่วมครั้งหนึ่งมูลค่ามากมายขนาดไหนหรือถ้ามองกลับกันในแง่ดีถ้าเราทำการเกษตรได้ผลผลิตที่ดีมันจะมีมูลค่ามากมายขนาดไหนสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศชาติของเราเนี่ยได้มากมายขนาดไหนนั่นแหละครับนี่แหละครับจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมภาพถ่ายทางดาวเทียมจึงมีมูลค่ามากมายมหาศาลไม่เพียงแต่มูลค่าที่เป็นตัวเงินหรือมูลค่าทางเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ยังเป็นมูลค่าทางสังคมที่มีการส่งผลโดยตรงต่อปากท้องของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนั่นเองครับและก็กลับมาพบกับสาระความรู้ดีๆด้านอวกาศได้อีกเช่นเคยใน Space วิทยา EP ถัดไปครับ